วัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Makeover รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมให้มีความมั่นคงทางการเงินร่วมเปลี่ยนแปลงไปกับเราในรายการ Money Makeover ถึงเวลาแล้วที่เราจะเป็นอิสระเวลาแล้วครับนี่คุณพาผมมานั่งที่ไหนเนี่ยร้านอาหารดีๆ ร้านนี้คือร้านเพื่อนผมเขาชื่อว่าบาร์ 36 หรือว่ายุ้งข้าวในซอยสุขุมวิท36ไม่เคยเข้ามาเลยนะอร่อยมากเราไปทานไปแล้วเรียบร้อยแล้วเข้ามาถึงกินเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีทุกอย่างเลยปลีกวิเวกไปก่อนเลยผมเป็นคนเร็วมากถ้าเรื่องรับประทานเราต้องมาให้รู้ว่าร้านบรรยากาศดีอาหารต้องโอเคไหมแต่เมื่อกี้ไม่ได้บอกกับผมอย่างนี้นี่เมื่อกี้บอกว่าหิวสับสนชีวิตมาต่อมาว่ากันในเรื่องปลดหนี้ปฏิบัติการพลิกชีวิตหรือปลดหนี้เนี่ยนะแต่ไม่ได้ปลดหนี้แบบรายการฟรีทีวีปลดหนี้ฟรีทีวีนี่เขาไปแข่งเกมกันใช่ไหมครับแล้วก็ถึงเวลาแจกเงินแต่ของผมไม่ได้คุณต้องใช้เวลาคือการจะปลดหนี้เนี่ยมันไม่ง่ายอะไรขนาดนั้นชีวิตเรามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกโดยข้อเท็จจริงนะทีนี้เรามาจับหลักคิดกับย้อนกลับไปนิดหนึ่งเราว่ากันด้วยเรื่องมูลค่าทรัพย์สินสุทธิหาทรัพย์สินลบหนี้สินแล้วเราก็มาเริ่มดูอีกตัวหนึ่งก็คือรายรับรายจ่ายใช่ไหมฮะทีนี้ประเด็นมันเนี่ยที่ผมเคยบอกมันคือหลักบัญชีนั่นแหละมูลค่าทรัพย์สินหนี้สินมันก็คือบาลานซ์ชีทของบริษัทก็คืองบดุลน่ะงบดุลแค่ฟังก็วูบแล้วงบดุลว่าเรามีสถานะรวมๆเป็นยังไงส่วนไอ้รายรับรายจ่ายมันคือ cash flow กระแสเงินสดของเราในแต่ละเดือนว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยได้แค่ไหนแต่ละเดือนหมายถึงพี่โก้ทำให้ไอ้เกี่ยวกับบริษัทเนี่ยมาให้มันง่ายขึ้นกับชีวิตตัวเองให้มันคือปัญหามันคือว่ามนุษย์เราเป็นคนทำงานเวลาเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเราเป็นเจ้าของบริษัทเป็นอะไรก็ดีมันหนีไม่พ้นการทำบัญชีเบื้องต้นพวกนี้หรอกเพราะฉะนั้นมันต้องทำเพราะนั้นพอใช้หลักคิดนั้นเอามาคิดกับชีวิตตัวเองมันก็ทำนองเดียวกันนะผมก็ต้องกลับไปดูเรื่องมูลค่าทรัพย์สินของผมก่อนว่าผมมีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิอะไรอยู่เท่าไหร่ผมมีหนี้สินตอนณขณะนั้นก็คือผมพบว่าผมมีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินก็คือติดลบครับเพราะติดลบเพราะอะไรเพราะพฤติกรรมการใช้จ่ายเกินตัวของผมใช่ไหมแล้วมันก็เริ่มทำให้หนี้สินผมพอกพูนไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเกินมูลค่าทรัพย์สินที่ผมมีผมก็เริ่มมีหนี้บานเบิกเป็นมหาศาลแล้วพอมันเริ่มหนี้เยอะวิธีการหมุนเงินมันก็จะเริ่มทำให้ cash flow ก็คือกระแสเงินสดติดขัดบริษัทที่มันเจ๊งๆเนี่ยมันเริ่มจากอะไรมันก็เป็นแบบนี้ก็คือว่ามันเริ่มมีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินแล้วพอมันมีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินมันจะหาทางจ่ายดอกในขณะที่รายรับเข้ามาไม่พอรายจ่ายใช่ไหมแล้วก็ยังต้องใช้จ่ายของตัวเองอีกมันก็เริ่มบานพอบานก็เริ่มพ่อขังหมูไปเรื่อยๆเพราะนั้นหลักคิดง่ายที่ผมคิดทางบัญชีง่ายๆตามภาษาผมก็บอกว่าเฮ้ยผมสามารถย้ายฝั่งหนี้สินกลับมาเป็นฝั่งทรัพย์สินได้เนี่ยแค่นี้ชีวิตผมก็ง่ายแล้วฟังดูเหมือนง่ายนะเราต้องคิดอะไรเชิงบวกฟังดูเหมือนง่ายนะขณะที่คุณเป็นหนี้อยู่เอามาเป็นบวกได้ยังไงเราก็ต้องหาทางทำให้หนี้มันหายเมื่อหนี้มันหายเดิมคิดง่ายๆสมมติว่าเคยต้องจ่ายหนี้ลด 20,000 บาทครับถ้าไม่ต้องจ่ายหนี้ 20,000 บาทก็หายไป 20,000 บาทแต่มันมาเพิ่มอีกฝั่งได้เลยมันก็เท่ากับเรามีเงินเพิ่มขึ้นมา 20,000 บาทโดยการก็เราไม่ต้องจ่าย 20,000 บาทแล้วก็คือขายรถทิ้งอันนั้นก็เราจะเล่าให้ขั้นตอนแต่ว่าหลักคิดก่อนหลักคิดก็คือว่าถ้าทำให้หนี้สินมันหายไปได้มันก็จะทำให้ทรัพย์สินมันเริ่มลดตัวแดงลงcash flow มันก็ถ้าไม่ต้องจ่ายต่อเดือนเยอะแยะมากมายมันก็จะทำให้ cash flow ก็ไม่ติดลบเมื่อไม่ติดลบนี่มันก็ทยอยลดไปมูลค่าทรัพย์สินมันก็จะค่อยๆพอกพูนไปเองโดยอัตโนมัติ ฉะนั้น
นั้นหลักคิดที่ผมคิดตอนนั้นก็คือเฮ้ยมองไปในอนาคตเว้ยทำยังไงเห็นแสงสว่างหาอะไรดีๆในชีวิตคิดให้ได้ก่อนก็คือว่าเฮ้ยถ้าเราลดหนี้ทยอยลดหนี้ไปได้เดี๋ยวมันก็ขึ้นฝั่งได้เองหรือบางคนบอกว่าตัดขายทรัพย์สินบางอย่างเพื่อเอาไปชำระหนี้แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาแล้วมันเสียดาย